วัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งวันนี้มีเรื่องเล่าดีๆมานำเสนออีกเช่นเคยก่อนรับชมรับฟังโปรดกดไลค์และกดติดตามให้กับช่องน้อยๆของเราด้วยนะคะเมื่อพร้อมกันแล้วเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยลมหนาวปลายปีพัดแรงจนผ้าเก่าๆที่ขึงเป็นกันศาสตร์ริมเกวียนปลิวสะบัดเสียงเด็กเล็กร้องไห้ดังแข่งกับเสียงท้องที่หิวโหยปีนั้นฝนแล้งหนักที่สุดในรอบหลายสิบปีนาข้าวแถวบ้านหนองโพแตกระแหงปลาตามคลองตายเกลี้ยงแม้แต่รากเผือกริมคันยังถูกคนขุดไปกินจนไม่เหลือชาวบ้านหลายครอบครัวต้องอพยพหนีความอดอยากบางคนแบกลูกบางคนจูงแม่แก่ๆบางคนเหลือเพียงเสื้อผ้าติดตัวฮะเหลือข้าวโพดแค่นี้เองยังจะขโมยกินอีกเสียงของป้าสมพิษดังลั่นกลางลานพักคนเดินทางเด็กผู้หญิงตัวผอมแห้งคนหนึ่งถูกผลักล้มลงกับดินแดงแก้มตอบผมยุ่งเนื้อตัวเต็มไปด้วยรอยช้ำเด็กคนนั้นชื่อชิงฟ้าเธอรีดกอบเมล็ดข้าวโพดที่กระเด็นตกพื้นกลับเข้ากำมือทั้งที่มือเล็กๆสั่นไปหมดหนูหิวใครไม่หิวบ้างล่ะป้าสมพิษตวาดหนูยังไม่ได้กินเลยคนรอบๆได้แต่มองเงียบๆในยุคที่แม้แต่ชีวิตตัวเองยังเอาไม่รอดความสงสารกลายเป็นของฟุ่มเฟือยแต่ในกลุ่มคนเหล่านั้นมีหญิงคนหนึ่งเดินฝ่าฝูงชนออกมาโถโว้ยเด็กแค่หยิบข้าวโพดไม่กี่เม็ดทำไมต้องตีแรงขนาดนี้ด้วยเธอชื่อแม่ลำดวนหญิงวัย30ปลายใบหน้าเหนื่อยล้าแต่ดวงตาอบอุ่นข้างกายมีสามีชื่อพ่อคำรณกับลูกชาย5 คนครอบครัวนี้เองก็ไม่ได้มีมากมายอะไรแต่ขึ้นชื่อว่าใจดีที่สุดในหมู่คนอพยพป้าสมพิษแค่นหัวเราะ ถ้าเอ็นดูนักก็เอาไปเลี้ยงเองสิไม่มีใครคิดว่าแม่ลำดวนจะตอบกลับทันทีเอาสิทั้งลานเงียบกริบพ่อคำรณหันมามองเมียตัวเองนิ่งๆก่อนถอนหายใจยาวแน่ใจเหรอลำดวนเรายังแทบไม่พอกินกันเลยแม่ลำดวนก้มมองเด็กน้อยที่ตัวสั่นเพราะกลัวคนเราถ้าจะอดก็คงอดพร้อมกันแต่ฉันปล่อยเด็กคนนี้ตายต่อหน้าไม่ได้คืนนั้นชิงฟ้าได้นั่งกินข้าวอุ่นๆเป็นครั้งแรกในรอบหลายวันถึงจะเป็นเพียงข้าวต้มใส่ฟักกับเกลือแต่มันหอมจนเด็กน้อยน้ำตาไหลกินช้าๆลูกเดี๋ยวติดคอแม่ลำดวนค่อยๆเป่าช้อนข้าวก่อนป้อนให้ฉิงฟ้าเธอมองหญิงตรงหน้ายังไม่เข้าใจตั้งแต่จำได้แม่แท้ๆของเธอมีแต่ตีด่าและผลักไสไม่เคยมีใครเป่าข้าวให้เธอกินน้ำตาเม็ดโตจึงหยดลงในชามโอ้ร้องไห้ทำไมลูกเด็กน้อยเม้มปากแน่นก่อนถามเสียงสั่นหนูกินเยอะแม่จะตีหนูไหมคำถามนั้นทำให้วงข้าวเงียบงันลูกชายคนโตของบ้านรีบหันหน้าหนีพ่อคำรณกำหมัดแน่นแต่แม่ลำดวนน้ำตาคลอทันทีเธอดึงเด็กน้อยเข้ากอดไม่มีใครตีลูกแล้วนะต่อจากนี้หนูเป็นลูกแม่เด็กน้อยตัวแข็งคำว่าลูกแม่เป็นคำที่เธอไม่เคยได้รับมาก่อนและในวินาทีนั้นเองเด็กน้อยก็โผกอดผู้หญิงตรงหน้าร้องไห้ออกมาเสียงดังราวกับจะปลดความเจ็บปวดทั้งหมดที่แบกไว้ทั้งชีวิตแม่เสียงเรียกเบาๆนั้นทำให้แม่ลำดวนร้องไห้ตามทันทีแม้แต่พ่อคำรณยังต้องแอบปาดน้ำตาหลายวันต่อมาระหว่างเดินทางผ่านป่าละเมาะลูกชายคนรองดันจับไก่ป่าได้1 ตัวทั้งบ้านดีใจกันยกใหญ่คืนนี้ได้กินเนื้อแล้วโว้ยเด็กๆกระโดดโลดเต้นแม่ลำดวนเอาไก่ไปตุ๋นกับมันฝรั่งในหม้อดำใบเก่ากลิ่นหอมฟุ้งไปทั้งค่ายพักแต่ตอนแบ่งอาหารเธอกลับฉีกหนองไก่ชิ้นใหญ่ใส่ชามชิงฟ้าเด็กน้อยรีบสายหน้าหนูไม่กินก็ได้ให้พี่ๆกินเถอะแม่ลำดวนยิ้มบางๆกินเถอะลูกเด็กกำลังโตชิงฟ้าก็มองหนองไก่ตรงหน้าน้ำตาเริ่มอีกครั้ง
ตั้งแต่เกิดมาหนูยังไม่เคยได้กินหนองไก่เลยทั้งวงข้าวเงียบอีกครั้งลูกชายคนเล็กของบ้านค่อยๆดันหนองไก่ของตัวเองไปให้เธอเพิ่มของผมก็ให้น้องของผมด้วยเอาของผมไปอีกชิ้นเด็กผู้ชายทั้ง5 คนทยอยแบ่งเนื้อในชามตัวเองให้ฉิงฟ้าเด็กน้อยร้องไห้หนักกว่าเดิมเธอร้องเหมือนเด็กคนหนึ่งที่เพิ่งได้รู้ว่าครอบครัวหน้าตาเป็นยังไงคืนนั้นอากาศหนาวจัดทุกคนนอนเบียดกันบนฟางในเกวียนฉิงฟ้านอนอยู่ตรงกลางมีพี่ชายล้อมรอบเหมือนกลัวเธอหายไปก่อนหลับเด็กน้อยกระซิบถามเบาๆแม่ว่าไงลูกถ้าวันหนึ่งหนูโตขึ้นแม่จะยังรักหนูไหมแม่ลำดวนลูบผมเธอเบาๆรักสิลูกแม่อาจจนอาจไม่มีข้าวดีให้ลูกกินแต่แม่จะไม่ทิ้งลูกฉิงฟ้าหลับตาลงทั้งน้ำตาเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เธอกล้านอนหลับโดยไม่กลัวว่าจะถูกทิ้งไว้ข้างทางอีกต่อไปและแม้โลกภายนอกจะยังโหดร้ายแม้ความอดอยากยังไม่จบสิ้นแต่สำหรับเด็กหญิงคนเล็กๆคนหนึ่งแค่มีคำว่ากลับบ้านกันเถอะลูกก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้หัวใจที่เคยหนาวเหน็บอบอุ่นขึ้นมาอีกครั้ง